รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันอีกแล้วนะครับรายการที่จะมาเติมเต็มอาหารสมองให้กับน้องๆเตรียมพร้อมกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมในด้านอื่นๆนะครับเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยที่ www.etvthai.tv นั่นเองและวันนี้นะครับยังอยู่กับครูกวางณัฐริการอดสถิตในข้อสอบ A-Level วิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์กันต่อเป็นพาร์ทที่2แล้วนะครับพี่มาว่าอย่ารอช้ากันครับเพราะว่าตอนนี้ครูกวางพร้อมมากแล้วครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วเหมือนกันก็ไปติวกันต่อได้เลยจ้าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้อีกแล้วนะคะและพบกับครูกวางคนเดิมครูกวางณัฐริการอดสถิตค่ะและแน่นอนมาเจอครูกวางก็ต้องเป็นวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะก่อนจะเริ่มเรียนเหมือนเดิมเลยค่ะเราต้องเตรียมความพร้อมกันก่อนบางคนบอกว่าครูขาหนูยังไม่มีเอกสารเลยเราจะทำยังไงดีเราจะไปดาวน์โหลดเอกสารรับชมตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ www.etvthai.tv นั่นเองโอเคโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้วนั่งหลังตรงพร้อมลุยไปด้วยกันกับส่วนของวิทยาศาสตร์นะคะทั่วไป A-Level 63ในวันนี้เราแบบไปกันต่อกับพาร์ทวิทยาศาสตร์ชีวภาพซึ่งถ้านักเรียนจำได้นักเรียนบอกจำไม่ได้แล้วค่ะ หนูไม่อยากจำละA-Level 63 ไซน์ของเรานะมันก็จะมีพาร์ทที่เป็นวิทยาศาสตร์ชีวภาพกายภาพเนาะครูกวางรับผิดชอบส่วนชีวภาพเราจะมี6หัวข้อหลักเราเรียนไปแล้ว3วันนี้เราจะมาต่อกันอีก3หัวข้อหลัก3พาร์ทวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ1ระบบภูมิคุ้มกัน2ก็คือเรื่องการดำรงชีวิตของพืชและก็3คือเรื่องของพันธุกรรมและวิวัฒนาการนั่นเองพาร์ทนี้ไหนใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นเซียนบ้างไหมมีไหมไม่มีไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันเลยพาร์ทแรกวันที่เราจะเริ่มในวันนี้เนี่ยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ครูกวางชอบเปรียบเทียบเวลาสอนนะคือภูมิคุ้มกันในร่างกายเรามันก็เหมือนความรักเหมือนความรักยังไงคุณครูเล่าสิพูดเรื่องนี้ตั้งใจเลยคือภูมิคุ้มกันมันจะมี2แบบยังไงดูไมล์แมปอันนี้ที่ครูกวางให้มานิดนึงนะจ๊ะนักเรียนแคปได้เลยนะใครเปิดดูแคปให้เห็นไมล์แมปไม่ต้องแคปให้เห็นหน้าครูกวางนะมันจะน่ากลัวมากมันจะไม่น่าอ่านนะภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะมีกลไกอยู่2อย่างก็คือกลไกแบบที่ไม่จำเพาะกับจำเพาะนะไม่จำเพาะคืออะไรคือแบบมาเจอแล้วก็เคลียร์แล้วก็จบแมทไม่แมทได้หมดอันนี้มันก็เหมือนความรักที่แบบจรกันมาแล้วก็ไปมันไม่ได้อยู่กับเราจริงละไม่เศร้านะคะไม่ร้องนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นการที่เราแบบผิวหนังและเยื่อบุภายในของเราอย่างผิวหนังเรามีอะไรแบบหลั่งออกมาได้บ้างแดดร้อนมีอะไรออกมาเหงื่อถูกป่ะนี่เหงื่อเนี่ยก็จะมีสารที่ทำหน้าที่ในการช่วยปกป้องร่างกายมีสมบัติเป็นกรดเนี่ยปกป้องจากอะไรปกป้องจากแบคทีเรียต่างๆเงี้ยไม่ให้เข้าไปติดเชื้อถูกไหมซึ่งอาจจะจัดการได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็เหมือนแบบเจอแล้วอาจจะแบบคบก็คบไม่คบก็ไม่ได้คบจบผ่านไปไม่ได้จำเพาะเจาะจงหรือในเยื่อบุอวัยวะภายในอย่างเงี้ยในทางเดินอาหารทางเดินหายใจอย่างในจมูกเราอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบสารที่เป็นเมือกใช่ไหมพวกนี้เหมือนกันถูกป่ะ
และก็การทำงานของเม็ดเลือดขาวกลุ่มฟาโกไซต์กินเป็นซากเชื้อมีการอักเสบเป็นหนองโจบซึ่งอาจจะไม่เกิดก็ได้จริงไหมอันนี้ในมุมครูไม่จำเพาะเจาะจงแต่ถ้ามันเป็นความรักที่แบบตั้งใจมันจะเป็นแบบที่2ที่รักนี้เลยแบบจำเพาะเจาะจงนะคะแบบจำเพาะเจาะจงเนี่ยจะทำงานโดยลิมโฟไซต์ทำงานโดยลิมโฟไซต์นะคะที่มีการแบ่งหน้าที่มีการคิดมาอย่างรัดกุมนะว่าฉันจะสร้างสารที่เรียกว่าแอนติบอดีใช่ไหมซึ่งแอนติบอดีเนี่ยจะต้องแมทกับใครเท่านั้นแอนติเจนเท่านั้นเหมือนที่ฉันต้องคู่กับเธอเท่านั้นได้ไหมเป็นการเปรียบเทียบที่ดูเข้าท่าไหมไม่เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะเราต้องตั้งใจหาใครสักคนนะแต่ครูคะแอนติบอดีเนี่ยมันสร้างมาทำลายแอนติเจนไม่ใช่เหรอคะครู บางทีเราก็อาจจะแบบว่าถูกแมทให้คู่กับเขาเพื่อไปทำลายเขาก็ได้นะล้อเล่นครูอยากจะสื่อถึงในประเด็นของการที่มันจำเพาะเจาะจงคือต้องแมทกันหรือเข้าคู่กันได้พอดีความรักอันแรกไม่รอดเรามาดูภูมิคุ้มกันในมิติการสร้างภูมิคุ้มกันกันได้ในมิติการสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะมี2แบบค่ะคือภูมิคุ้มกันที่รับมากับภูมิคุ้มกันที่ก่อเองอันเนี้ยเป็นความรักอีกแล้วครูมองว่าภูมิคุ้มกันที่ก่อเองอ่ะเหมือนรักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงไม่ใช่เพลงเก่ามากเลยนะบอกอายุมันเหมือนรักแท้คือยังไงมันเกิดขึ้นได้ช้านักเรียนมันเกิดขึ้นได้ช้าแต่ว่าอยู่ได้นานคมปะล่ะคมเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองก็เหมือนรักแท้เกิดขึ้นได้ช้าแต่ว่าอยู่ได้นานทำไมมันถึงช้าเรามายกตัวอย่างภูมิคุ้มกันแบบก่อเองให้นักเรียนได้รู้จักเช่นการที่เราฉีดวัคซีนท็อกซอยหรือการที่เราเป็นโรคอะไรบางอย่างนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าร่างกายเรารับแอนติเจนและรู้จักแอนติเจนแล้วถูกไหมร่างกายเราก็จะจดจำว่าแอนติเจนนะหน้าตาอย่างนี้นะแต่แอนติเจนที่เรารับมาในรูปแบบของวัคซีนหรือท็อกซอยมันจะพิษไม่รุนแรงจริงไหมคะหรือในโรคบางโรคเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายเรารู้จักกับเชื้อนั้นๆซึ่งมันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดที่เราแบบจะตายลงไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อมันกลับมาครั้งใหม่เราจะสามารถสร้างสารแอนติบอดีมาจัดการกับมันได้เลยยกตัวอย่างเช่นข้อสอบข้อนี้เลยไปดูข้อสอบเลยดีกว่าเขาบอกว่าในกเคยเป็นโรคอิสุกอิสัยนะตอน8 ขวบต่อมาเนี่ยมีการระบาดของโรคอิสุกอิสัยอีกแต่พบว่าในไม่เป็นโรคนี้ละข้อที่กล่าวถึงระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของในต่อเชื้อโรคอิสุกอิสัยได้ถูกต้องอันนี้เราเคยได้ยินใช่ปะว่าถ้าเป็นอิสุกอิสัยแล้วจะไม่เป็นอีกถูกไหมตอนสมัยครูเด็กๆครูเป็นอิสุกอิสัยตอนแบบ7-8 ขวบเลยแล้วก็แบบมันจะมีช่วงพีเรียดที่เหมือนอยู่ประมาณป.6 เพื่อนในห้องก็เริ่มมาเป็นอิสุกอิสัยกันแต่ครูไม่เป็นตอนนั้นเราไม่เข้าใจหรอกว่าเพราะอะไรแต่เมื่อเราโตขึ้นเราเข้าใจเลยเพราะว่ามันคือกลไกค่ะของภูมิคุ้มกันแบบก่อเองหรือ active immunization ยังไงไอ้เจ้าเชื้อโรคอิสุกอิสัยที่เราติดมาในครั้งแรกมันจะมีบทบาทเป็นแอนติเจนคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าในยุคนั้นวัคซีนยุคนั้นคือยุคของครูกวางนะวัคซีนโรคอิสุกอิสัยถ้าเข้าใจไม่ผิดคือยังไม่มีหรืออาจจะมีกำลังทดลองใช้แต่แน่นอนมันก็ต้องราคาสูงแต่ถ้าเป็นครัวในยุคครัวยังไม่มีแน่ๆและปัจจุบันมีวัคซีนแล้วนะคะมีวัคซีนแล้วอย่างนักเรียนเนี่ยใครที่ไม่อยากเป็นอิสุกอิสัยก็คือไปฉีดได้เลยเพราะเป็นเนี่ยมันจะเป็นแบบในลักษณะเป็นตุ่มออกมาใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นแผลเป็นได้บางคนแบบอุ้ยครูหนูเป็นดาราหน้าเละอย่างเงี้ยไม่ได้ก็อาจจะไปฉีดได้แต่ในยุคนั้นไม่มีแต่ถามว่าเราติดไปแล้วเราตายไหมมันก็ไม่ได้ตายมันก็มีแค่ตุ่มคันในบางรายอาจจะมีไข้ร่วมด้วยซึ่งเป็นผลพวงมาจากเชื้อของมันนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีบทบาทเป็นแอนติเจนคือเชื้อที่เข้ามาในร่างกายทำให้ร่างกายเรารู้จักเรียนรู้นะและเราก็สร้างสารสิ่งที่เรียกว่าแอนติบอดี
ไปจัดการกับเชื้อเข้าใจปะมันจับกันแล้วมันจะตกตะกอนจัดการกันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อมันกลับมาระบาดอีกเฮ้ยร่างกายจำได้ละฉันจำได้เชื้อวัคซีนเชื้ออีสุกอีใสหน้าตาเป็นแบบนี้จัดการได้เลยก็จะไม่แสดงอาการของโรคอีกเข้าใจปะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถตอบข้อไหนได้1รับมาตัดทิ้ง4รับมาตัดทิ้งเหลือก่อเองเชื้ออีสุกอีใสเป็นแอนติเจนหรือแอนติบอดีคะเป็นแอนติเจนตอบข้อ2นั่นเองนะยากไหมไม่ยากแต่อย่างที่บอกปัจจุบันนี้มันมีวัคซีนอีสุกอีใสแล้วนะทีนี้ขยายความต่อนิดนึงคู่ขาและภูมิกันแบบรับมาเป็นยังไงภูมิกันแบบรับมาเนี่ยเมื่อกี้ครูบอกว่าภูมิกันแบบก่อเองเหมือนรักแท้ใช่ไหมเกิดขึ้นได้ช้าแต่ว่าอยู่นี่นานแต่ภูมิกันแบบรับมาคือเกิดขึ้นได้เร็วเพราะเรารับของคนอื่นมาไงเข้าใจปะชื่อมันเคลียร์มากกลับมาดูนี้นิดนึงรับมาคือสมช.ย่อมาจากสิ่งมีชีวิตอื่นสร้างให้เช่นอะไรเช่นเซรุ่มพิษงูการผลิตเซรุ่มพิษงูเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาพิษของงูนั้นๆครูกวางเนี่ยชอบสิ่งอยู่ในกลุ่มเพจงูใน Facebook มากๆเพราะว่า1คือ1เนี่ยเป็นคนชอบงู2คือมันได้ความรู้ด้วยนะคือเราจะได้ทราบเลยว่าจริงๆแล้วค่ะงูแต่ละชนิดจะมีการผลิตเซรุ่มแยกกันคู่ขาแล้วถ้าเราฉีดไม่ตรงชนิดกันได้ไหมแบบเราโดนจงอางกัดมาแล้วพอดีมีงูเขียวฉีดงูเขียวหางไม้ไปก่อนได้ไหมไม่ได้เพราะมันต้องทำงานแบบจำเพาะเจาะจงกันตรงชนิดกันกระบวนการผลิตคืออะไรกระบวนการผลิตก็คือเราเอาพิษเนี่ยไปใส่ในสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นอาจจะเป็นการทดลองในม้าในกระต่ายในวัวเสร็จแล้วก็ให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนะคะสร้างแอนติบอดีให้เสร็จแล้วเราก็ดูดมาแล้วเราก็เอามาแค่ส่วนเฉพาะพลาสมาพลาสมารู้จักพลาสมาเนาะแล้วก็มาผลิตเป็นเซรุ่มจากนั้นเราก็จะนำเซรุ่มเนี่ยมาใช้ได้เลยเมื่อเราถูกงูกัดเรามาบอกสถานอนามัยว่ามาบอกที่อนามัยหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านท่านคุณพยาบาลคุณหมอครับผมโดนงูกัดมาครับงูกัดที่ไหนงูกัดที่คออะไรนะเอาเชือกรัดคอให้แน่นกันฟิตแลนด์ก็สู่หัวใจอันนี้ไม่ใช่นะเท่าที่ครูไปสิงอยู่ในกลุ่มมาเนี่ยคือเขาก็บอกเลยว่าก็คือไม่ต้องไปรัดให้แน่นเล่นอะไรมาโรงพยาบาลให้ไวที่สุดอยู่นิ่งๆไม่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของเลือดอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเมื่อมาถึงแพทย์และพยาบาลนะคะจะถามเราว่าเราโดนงูชนิดไหนมาแล้วก็จะมีการให้เซรุ่มที่ตรงชนิดอันนี้จึงเป็นภูมิการรับมาเพราะใช้งานได้เลยแต่มันอยู่กับเรานานได้ไหมไม่ได้นั่นแปลว่าถ้าเกิดสมมติวันนี้โดนงูเห่ากัดอีก3 เดือนข้างหน้าไปนาอาจจะไปเที่ยวทุ่งนาโดนงูเห่ากัดอีกรอบนึงเราจะบอกหมอว่าไม่ต้องฉีดแล้วค่ะรอบที่แล้วยังอยู่อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ก็ยังคงต้องมาโรงพยาบาลหรือสถานบริการพยาบาลใกล้บ้านอยู่ดีเข้าใจปะเพราะมันอยู่ได้แป๊บเดียวอะไรอีกที่เป็นภูมิคุ้มกันแบบรับมาเช่นนมแม่น้ำนมของแม่นะคะน้ำนมของแม่เนี่ยเอาจริงๆถ้าในบทบาทภูมิคุ้มกันเนี่ยจะอยู่ในช่วง7 วันแรกเราเรียกว่าคอลอสตัมคือน้ำนมน้ำเหลืองอันนั้นจะมีบทบาทในแง่ของภูมิคุ้มกันแต่หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นบทบาทในแง่ของอาหารแต่ก็มีภูมิคุ้มกันที่มาจากร่างกายมนุษย์เนี่ยก็ส่งต่อให้ลูกโดยตรงเพราะเราเป็นเบบีเด็กเราเกิดมาเนี่ยเราจะมีแค่ภูมิคุ้มกันส่วนแรกค่ะเด็กๆคือส่วนนี้เป็นหลักก่อนเลยแบบไม่จำเพาะเจาะจงคือน้องเราสามารถมีเหงื่ออุแวมีน้ำตาน้ำตาก็ถือว่าใช่นะแล้วก็มีในเรื่องของสภาพความเป็นกรดในทางเดินอาหารทางเดินอวัยวะภายในต่างๆเนี่ยคือมีมาแต่กำเนิดแต่พอเด็กเกิดมาแล้วมันจะค่อยๆสร้างเพราะฉะนั้นในโรคบางชนิดเกิดมาพึบต้องฉีดเลยต้องฉีดวัคซีนเลยใช่ไหมอย่างปลูกฝีที่เราปลูกกันที่หัวไหล่วัคซีนเช่นคอติบไอกรนบัตทะยักพวกนี้ต้องฉีดเขาต้องฉีดเพราะร่างกายเด็กยังสร้างไม่ได้แล้วก็ยังไม่มีภูมิกันมากเพียงพอที่จะสู้กับโรคได้เก็ตเนาะต่อมาข้อนี้เลยผู้ป่วยรายหนึ่งมีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันโดยแพทย์เนี่ยวินิจฉัยว่าผู้ป่วยรายนี้ผิดปกติที่เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดฟาโกไซต์และเซลล์ทีต่อมาเนี่ยนะคะเมื่อผู้ป่วยรายนี้ได้รับวัคซีนพบว่าไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นได้เพราะเหตุใด
ขีดเส้นใต้คีย์เวิร์ดไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นได้แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าวัคซีนอะที่ฉีดเข้าไปมันไม่ฟังก์ชันมันไม่ทำงานถูกปะคือครูถึงได้บอกไงว่าบางทีอะวัคซีนอะต้องฉีดนะวัคซีนอะต้องฉีดวัคซีนที่ได้รับการรับรองนะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าการฉีดวัคซีนแปลว่าป้องกันโรคได้100%ไหมไม่ใช่เพราะอะไร1เมื่อฉีดเข้ามากลไกที่ยังทำงานต่อไปก็คือใครคะเม็ดเลือดขาวไงเม็ดเลือดขาวของเราเม็ดเลือดขาวเป็นเหมือนพระเอกในร่างกายเม็ดเลือดขาวต้องแข็งแรงและเม็ดเลือดขาวต้องจำมันได้ดีจำวัคซีนได้ด้วยถ้าจำไม่ได้นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าวัคซีนก็จะไม่เป็นผลซึ่งตัวที่ส่งผลต่อการจำหรือไม่จำหรือการสร้างแอนติบอดีก็คืออะไรคะเม็ดเลือดขาวชนิดเซลล์ T ถูกปะเซลล์ T อ่ะจะมีหน้าที่ส่งสัญญาณไปหาเซลล์ B โอเคไหมโอเคปะจุดเริ่มต้นเชื้อโรคเข้ามาปุ๊บฟาโกไซต์กินงำใช่ปะกินเสร็จปุ๊บอ่ะตัวมันส่งสัญญาณปึ้งไปบอก T เซลล์ T เซลล์จะรับรู้ถึงเชื้อโรค T เซลล์ก็คือเซลล์ T เนาะรับรู้ถึงเชื้อโรคเหมือนเป็นการส่งเพจส่งเมสเสจส่งเพจบอกอายุมากส่งเมสเสจไปเอ้ยเธอนี่เชื้อโรคหน้าตาแบบนี้นะทีเซลแบบรู้แล้วเชื้อโรคหน้าตาแบบนี้อันนี้คือแอนติเจนทีเซลจะโทรศัพท์ป่ะฮัลโหลบีเชื้อโรคหน้าตาแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ไหมจ๊ะแล้ว B เนี่ยก็จะไปส่งสัญญาณนะเข้าสู่กระบวนการแบ่งเป็นพลาสมาเซลล์เพื่อผลิตแอนติบอดีทีเนี้ยการที่มันไม่เกิดภูมิคุ้มกันเนี่ยแสดงว่าขั้นตอนการฮัลโหลบีอ่ะมันหายไปใช่ป่ะฮัลโหลบีหายไปจ้าก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงกับตัวเลือกข้อไหนที่สุดข้อ2เคลียร์ไหมเคลียร์นะอ่ะเรามาพาร์ทต่อไปกันเลยคือพาร์ทการดำรงชีวิตของพืชพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่ไม่ยากนะครูมองว่าถ้าออกมาเนี่ยเป็นพาร์ทที่ต้องเก็บพาร์ทนี้เนี่ยครูสรุป mind map มาให้แล้วนะประเด็นหลักๆในการออกข้อสอบเนี่ยก็คือจะพูดถึงการเกิดสารอินทรีย์ในพืชนะคะการเจริญเติบโตของพืชซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตเนี่ยหลักๆเลยนะก็คือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงถูกไหมไม่เชื่อลองดูมีแสงมีคาร์บอนมีน้ำถูกไหมอันนี้คือหลักๆเลยเนาะแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกฮอร์โมนพืชข้อสอบเคยออกฮอร์โมนพืชไหมเคยต้องยอมรับว่าเคยออกนะคะแล้วก็อีกพาร์ทนึงก็คือเป็นพาร์ทการตอบสนองต่อสิ่งเร้าซึ่งแต่ละพาร์ทครูมองว่าไม่ยากเลยแต่ที่ครูเก่งนะออกแน่ๆสังเคราะห์แสงครูว่ามาแต่จะออกในมิติไหนรูปแบบไหนอันนั้นอีกเรื่องนึงนะจ๊ะอย่างข้อนี้เป็นรูปแบบการทดลองเขาบอกว่าเขาบดเนื้อเยื่อพืชที่เป็นพืชหัวชนิดหนึ่งกับน้ำแล้วเขาก็ได้ของเหลวขาวขุ่นคล้ายน้ำแป้งเขาอยากรู้ว่าของเหลวเนี่ยมีแป้งไหมเขาก็เลยทำการทดลองแต่ทีเนี้ยเขาอยากรู้ว่าแล้วฉันน่ะจะใช้หลอดไหนได้บ้างแล้วก็มีตารางบันทึกผลมาคือน้ำแป้งมันนมจืดสารละลายไอโอดีนสารละลายไบยูเรตของเหลวจากพืชหัวครูนะเจอข้อสอบข้อนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่ครูคิดเลยเขาอยากรู้ว่าอะไรมีแป้งไหมและอะไรทดสอบแป้งล่ะก็ต้องสารละลายไอโอดีนใช่ไหมจ๊ะถ้าทดสอบแป้งใช้ไอโอดีนตัวนี้เลยจะได้เป็นสีเลยจ๊ะสีน้ำเงินถูกไหมเป็นสีน้ำเงินแปลว่ามีอะไรแปลว่ามีแป้งครูไบยูเลตทดสอบอะไรไบยูเลตนี่ทดสอบโปรตีนซึ่งไม่เกี่ยวโจทย์อยากรู้ว่ามีแป้งไหมแล้วเขาให้มาทำไมให้มาหลอกไงจริงปะเพราะฉะนั้น
แล้วเขาบอกมาอีกว่าเครื่องหมายบวกแทนการมีการใช้สารนั้นๆแทนการมีการใช้สารนั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าครูอยากทดสอบแป้งครูก็ต้องเลือกหลอดที่มีการหยดไอโอดีนจริงไม่จริงจริงป่ะซึ่งหลอดที่มีการหยดไอโอดีนมีกี่หลอดมีการใช้ไอโอดีนกี่หลอดนี่1 2 3หลอดนึกออกปะมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะแต่จริงๆมันคือข้อนี้อธิบายต่อได้อีกนะเช่นคืออย่างใช้หลอดที่1เนี่ยของเหลวจากพืชหัวหยดไอโอดีนใช้หลอดที่2เนี่ยเป็นของไม่มีของเหลวจากพืชหัวนะแล้วก็หยดแค่สารไอโอดีนและหลอดที่3เนี่ยใช้น้ำหยดสารไอโอดีนนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าทั้ง3หลอดเนี้ยถ้านักเรียนนำมาเปรียบเทียบกันคือหลอด1หลอด3หลอด5เนี่ยแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงที่นักเรียนพบจะต้องเกิดในหลอดที่1ถูกปะเพราะมีของเหลวจากพืชหัวที่หยดไอโอดีนและเกิดการเปลี่ยนแปลงส่วนหลอดอื่นๆเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวควบคุมยังไงควบคุมคือหลอดที่3มันมีแป้งมันคือคอนเฟิร์มว่าเป็นแป้งมันคือคอนเฟิร์มว่าแป้งมันคือแป้งเรารู้อยู่แล้วเราหยดไอโอดีนมันเปลี่ยนสีแปลว่าถ้า1เปลี่ยนสีเหมือน3แสดงว่า1มีแป้งถูกปะแต่ส่วนที่หลอดที่5เนี่ยเหมือนมาเป็นหลอดควบคุมว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไอโอดีนเนี่ยตอบสนองปฏิกิริยากับสารที่มีแป้งเป็นองค์ประกอบเท่านั้นนะเพราะหลอดที่5เนี่ยไม่มีทั้งสารจากพืชหัวแล้วก็ไม่มีแป้งมันแต่เป็นน้ำเปล่านึกออกไหมแล้วก็ตอบสนองแค่นั้นเองนะจริงๆก็คือมันสามารถขยายความในเชิงมิติการทดลองแบบนี้ต่อได้จบไหมจบไม่ยากเราก็เลยตอบข้อละข้อ4เฮ้ยดีอยากให้ออกง่ายๆแบบนี้จังเลยเนาะปีนี้มาเป็นกราฟเลยแม่มาเป็นกราฟเลยแม่ข้อนี้ทำไงดีเขาให้กราฟมาเขาบอกมันมีไม้ประดับ2ชนิดนะ A และ B มีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงและความเข้มแสงต่างๆแสดงดังภาพA จ้า B จ้านะและ x เนี่ยเท่ากับความเข้มแสงในห้องเรียน x คือช่วงนี้ปังคิดไว้ก่อนนะเขาบอกว่าถ้าท่านต้องการปลูกไม้ประดับในห้องเรียนควรเลือกพืชชนิดใดเมื่อปลูกนักเรียนคะอันดับแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชถูกไหมถ้าเราจะเลือกพืชอะไรก็ตามมาปลูกในห้องในอาคารบ้านเรือนคือถ้าภายนอกมันก็ไม่ต้องคิดเยอะเนาะแต่การปลูกในอาคารบ้านเรือนเนี่ยสิ่งที่นักเรียนต้องคำนึงถึงอันดับแรกเลยเนี่ยอันดับแรกก็คือในเรื่องของแสงถูกปะเพราะเรารู้ว่าอะไรเรารู้ว่าแสงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งในการเจริญเติบโตของพืชเพราะพืชจะเจริญเติบโตได้พืชต้องมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจริงไหมถ้าแสงมันไม่ได้อยู่ในจุดที่พืชจะสามารถสังเคราะห์แสงได้คือความเข้มข้นไม่เพียงพอมันก็เจริญเติบโตไม่ได้ต้นไม้ก็ตายจริงไหม2ปัจจัยต่อมาคือต้องมีน้ำน้ำมนุษย์รดอยู่แล้ว3ในเรื่องของอากาศที่มันถ่ายเทถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานง่ายๆเลยทีนี้จากกราฟข้อนี้จะเห็นได้ว่าช่วงความเข้มข้นของแสงของพืชอะไรพืช A ถูกปะของพืช A มันไม่ได้แมทกับความเข้มข้นของแสงในห้องเรียนเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นครูจะตัดพืช A ทิ้งทุกตัวเลือกเลยตัดค่ะปังทีนี้ก็จะเหลือแต่ B แล้วแหละเพราะว่า B เนี่ยช่วงนี้พอดีเห็นไหมนี่ช่วงนี้ยังได้อยู่พืช B ยังได้อยู่ถูกปะอันนี้คือดูจากกราฟทีนี้ล่ะเหตุผลอันไหนที่สำคัญที่สุดข้อ4เพราะพืช B เนี่ยเพราะว่าสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ในระยะเวลานานกว่าพืช A หรือพืช B เพราะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงในห้องเรียนสูงกว่าพืช A คือต้องบอกว่านานกว่าเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยแต่ต้องเป็นอัตราที่สร้างได้มากกว่าพืชจึงสามารถที่จะอยู่รอดได้มากกว่าเพราะในช่วงความเข้มข้นของแสงที่พืช B ต้องการเนี่ยมันแมทช์กับความเข้มข้นแสงในห้องเรียนที่มีมากกว่าใช้คำนี้ดีกว่าถูกไหมเพราะนั้นเราก็เลยตอบข้อ5จบ
ไม่ยากเลยสมมติข้อนี้เราไม่รู้อะไรเลยนักเรียนเราดูกราฟก่อนดูความสัมพันธ์ในเรื่องของกราฟก่อนแล้วลองมาดูตัวเลือกเห็นไหมดูกราฟดูตัวเลือกตัดตัวเลือกได้เหลือ2ข้อเองไม่ยากทำไมถึงหยิบประเด็นนี้มาหรือหยิบข้อนี้ที่น่าสนใจมาคือกำลังจะบอกว่าเจอกราฟตารางแผนภาพแผนภูมิอย่าถอดใจนะทำเถอะจริงเราบางครั้งเราถอดใจไปก่อนที่เราจะเห็นมันไงแต่จริงๆแล้วมันก็แบบไม่ได้ยากเลยผมก็แพ้บ่อยแพ้มาเยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ชอบจมปลักอยู่กับความพ่ายแพ้มากๆผมจะลุกขึ้นไปหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะครับสวัสดีครับผมนายสุภะงามพึงพิษชื่อเล่นชื่อเบสอดีตนักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติไทยจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตครับแล้วก็ได้ศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยใช้โควต้านักกีฬาทีมชาติครับคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยครับปัจจุบันนะครับก็ได้เป็นโค้ชของทีมกีฬาจังหวัดกรุงเทพมหานครแล้วก็ทีมของบอยยิมครับตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่ชายผมเป็นคนพามาเล่นครับตอนแรกเริ่มจากเทควันโดก่อนพอเล่นเทควันโดปุ๊บพี่ชายก็เข้ามหาลัยไปเล่นคาราเต้ผมก็ตามพี่ชายไปเล่นคาราเต้ครับเล่นคาราเต้มาตลอดแล้วด้วยความที่ว่าผมเป็นเด็กผู้ชายเนาะชอบการต่อสู้ชอบการแข่งขันหลังจากนั้นมาก็ติดใจเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยครับก็เริ่มแข่งขันมาตั้งแต่อายุ13 ปีนะครับครั้งแรกแข่งก็แพ้เลยนะแต่ว่าได้เหรียญทองแดงอยู่แต่ละปีก็ค่อยๆเริ่มไต่จากเหรียญทองแดงเหรียญเงินในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ถึงจะมากว่าจะได้เหรียญทองก็2-3 ปีอยู่นะครับอายุ 18 ปีได้โอกาสที่ไปแข่งซีเกมครั้งแรกนะครับก็คือเข้าสู่นักกีฬาทีมชาติระดับประชาชนอย่างเต็มตัวครับที่อินโดนีเซียไปแต่ทีมอย่างเดียวครับไม่ได้แข่งประเภทบุคคลใดๆนะจนถึงปี 2013 ซีเกมที่พม่าครับก็ได้เหรียญทองประเภททีมมาตอนนั้นต้องยอมรับเลยว่าเหนื่อยจริงๆครับก็คือเราตื่นเช้ามาเราซ้อมเสร็จไปเรียนเสร็จก็มาซ้อมเสร็จก็ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วก็คงนอนผมโชคดีตรงที่ว่าผมก็มีเพื่อนดีคือเพื่อนคอยเก็บงานให้ครับแล้วก็คอยแนะนำว่าเราต้องทำแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วเวลาเรียนผมมันไม่เท่ากับคนอื่นเขาก็คือถ้าช่วงที่ไปแข่งเพื่อนก็จะคอยแนะนำหรืออาจารย์บางวิชาก็จะมีนัดเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกตัวเองครับว่าแบบเอานะถ้าตอนปี 1ก็แบบอีก4 ปีอีก3 ปีอีก2 ปีนิดเดียวแล้วก็จนจบนะครับภูมิใจครับที่ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็คือเราพยายามอย่างเต็มที่ครับคือผมอยู่กับกีฬาคาราเต้มาตั้งแต่เด็กครับมันก็ให้ทั้งประสบการณ์นะครับให้ชื่อเสียงแล้วก็สอนให้ผมได้เรียนรู้จากความอดทนความพยายามแล้วก็หลายๆอย่างอีกมากมายเลยครับผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันสำเร็จอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ผมวางเอาไว้แต่เนื่องด้วยเหตุผลหลายๆอย่างครับก็ทำให้ต้องวางมือลงแล้วก็ออกมาสอนความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้อยู่กับคาราเต้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือว่าเป็นการสอนเวลาผมสอนเด็กผมมักจะลืมเวลาเพราะว่าผมมีความสุขกับการสอนได้เห็นเด็กเขามีการพัฒนาผมก็รู้สึกมีความสุขแล้วครับเริ่ม60-70
ในตอนนี้นะครับก็คือตอนนี้อยากจะกระจายกีฬาคาราเต้ให้ผู้คนได้รู้จักแล้วก็ให้ได้มีประชากรของนักกีฬาคาราเต้ไม่ต้องเป็นนักกีฬาก็ได้ครับเป็นคนเล่นคาราเต้รู้จักคาราเต้มากขึ้นครับมันต้องล็อกยางถ้าไม่ล็อกจะหลุดต้องล็อกยางก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับก็กีฬานะครับก็สามารถให้การศึกษาเราได้เช่นกันนะครับเราอาจจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เก่งทุกเรื่องนะครับเราสามารถเล่นกีฬาให้เก่งได้เช่นกันนะครับก็คือกีฬาเนี่ยสามารถพาให้เราไปอยู่ที่สถานศึกษาที่ดีได้ครับที่เราจะได้ประโยชน์จากกีฬาเราต้องทุ่มเทกับมันก่อนนะครับเราต้องตั้งใจฝึกซ้อมขยันได้ผลงานมาไอตัวผลงานตรงนี้ครับอาจจะไม่ต้องถึงขั้นเป็นทีมชาติก็ได้นะครับเราสามารถยื่นเป็นโปรไฟล์ที่จะสมัครเข้าศึกษาในโควต้าของนักกีฬาดีเด่นก็ได้ตอนนี้ถ้าน้องๆยังเรียนไม่เก่งไม่เป็นไรครับก็ตั้งใจฝึกซ้อมกีฬาแต่การเรียนก็ไม่ควรทิ้งนะครับตั้งใจฝึกซ้อมกีฬาทำผลงานแล้วก็เอาไปยื่นมหาวิทยาลัยก็เป็นอีกหนทางหนึ่งครับที่น้องๆจะสามารถได้สถานศึกษาที่ดีครับตั้งใจเรียนก็ส่วนหนึ่งครับผมไม่เคยสนับสนุนให้ใครทิ้งการเรียนเพื่อมาเล่นกีฬานะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เราสามารถบาลานซ์กันได้ครับถ้าน้องจัดเวลาได้น้องก็สามารถมาเล่นกีฬาได้เช่นกันครับ มาดูอีกหนึ่งข้อโอ้โหเป็นไงครูกวางอ่ะพอกราฟมานี่ก็คือจัดกราฟใหญ่เลยเนาะชอบข้อสอบมีกราฟข้อนี้ก็พูดเรื่องอะไรเนี่ยเขาบอกพืช A และ B อ่ะเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันคือทะเลทรายและป่าดิบชื้นโดยพืชแต่ละชนิดอ่ะมีใบต่างกันนะคะพืช A อ่ะมีการลดรูปให้มีขนาดเล็กมีสันเคลือบที่ผิวใบหนาและมีจำนวนปากใบอ่ะน้อยพืช B มีขนาดใบใหญ่ใบกว้างกว่ามีสารเคลือบผิวใบบางและมีจำนวนปากใบอ่ะมากจากกราฟเนี่ยแสดงอัตราการคายน้ำคือ1 กับ 2แต่ไม่บอกนะว่าไหนคือพืช A พืช B เขาถามว่าจากข้อมูลน่ะข้อใดระบุกราฟและแสดงอัตราการคายน้ำของพืชและลักษณะที่พืชเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตได้ถูกต้องอันดับแรกอะเรามาเห็นพืช A อะใบลดรูปคิดตามนะใบลดรูปสารเคลือบผิวใบเป็นยังไงเยอะใช่ไหมมีจำนวนปักใบน้อยถูกปะคำถามคือมันน่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ทะเลทรายไหมถูกปะเพราะว่าอะไรพืชทะเลทรายอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนใบให้กลายไปเป็นหนามถูกปะเปลี่ยนใบให้กลายไปเป็นหนามในขณะเดียวกันมันจะมีลำต้นที่ทำไมคะอวบน้ำครูกวางเนี่ยเป็นพืชทะเลทรายนะคะเพื่อที่จะสะสมน้ำรักษาน้ำเอาไว้นะคะในขณะที่ B อ่ะก็น่าจะเป็นพืชที่แบบอยู่ในป่าดิบชื้นปกติคายน้ำได้เลยเต็มที่เพราะเรามีแหล่งน้ำแบบเยอะแยะมากมายสต็อกเอาไว้แบบเยอะมากนะคะไม่ต้องแคร์สิ่งใดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีอะข้อนี้น่าจะตอบข้อที่2นะข้อที่3นะเพราะว่าอะไรเพราะกราฟที่2เนี่ยกราฟที่2เห็นปะกราฟที่2การคายน้ำเป็นไงคะน้อยหรือมากน้อยถูกป่ะคายน้อยๆประหยัดน้ำพืชคายน้อยประหยัดน้ำควรเป็นพืชอะไรใช่มันควรเป็นพืชทะเลทรายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ3ค่ะคือกราฟที่2แสดงอัตราการคายน้ำของพืช A ใช่ป่ะซึ่งเจริญได้ดีในพื้นที่ทะเลทรายนั่นเองจบปะจบถามว่าข้อเนี้ยเราต้องใช้ความรู้อะไรบ้าง
ความรู้ที่เราต้องใช้อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าพืชเนี่ยคายน้ำเพื่ออะไรพืชคายน้ำเพื่อรักษาดุลยภาพน้ำถูกไหมและในทุกๆกระบวนการคายน้ำของพืชสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีการลำเลียงน้ำขึ้นมาใหม่ถูกปะอย่างพืชทะเลทรายสิ่งแวดล้อมเขาเป็นยังไงสวรน้ำน้อยถูกปะสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยพอสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องประหยัดน้ำอะไรบ้างล่ะที่ช่วยทำให้ประหยัดน้ำก็คือเป็นหนามไงเปลี่ยนใบเป็นหนามถูกปะใครน้ำน้อยๆทะเลทรายสวรน้ำน้อยสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยต้องประหยัดน้ำเปลี่ยนใบเป็นหนามใครน้ำน้อยๆเอาหลักการนี้ไปเลยเผื่อเจอในข้อสอบแอพพลายกับเรื่องอื่นๆทำได้แต่ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่ข้อสอบอาจจะไม่เคยออกแล้วอาจจะอยากออกคือแล้วถ้าพืชที่มันอยู่ในป่าดิบชื้นคายน้ำไม่ได้อันนี้แถมให้ถ้าคายน้ำไม่ได้ทำไงทำไมถึงคายน้ำไม่ได้ลมสงบความชื้นสัมผัสสูงเป็นฟิลที่แบบว่าสิ่งแวดล้อมมันอุดมแล้วมันอิ่มไปด้วยไอน้ำแบบเยอะมากแล้วเหมือนวันนี้ครูกวางชวนเราแบบเฮ้ยเธอไปปะชาบูต่อไอศครีมไหมต่อขนมหวานไหมต่ออะไรเดียวตัวนี้อะไรดังมาล่าไหมบางคนบอกถอยตั้งแต่ไอศครีมละครูหนูไม่ไหวหนูอิ่มคือมันอิ่มแล้วมันรับอีกไม่ได้แล้วเหมือนกันบรรยากาศมันอิ่มตัวไปด้วยไอ้น้ำแล้วมันรับอีกไม่ได้แล้วพืชจึงมีกระบวนการที่ชื่อว่า guttation ค่ะguttation คืออะไร guttation คือกระบวนการคายน้ำในรูปของหยดน้ำผ่านทางบริเวณริมใบ guttation นะคะอีกรอบหนึ่งคือกระบวนการคายน้ำในรูปของหยดน้ำผ่านทางบริเวณริมใบมันมีท่อชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าท่อไฮเดรโทดเนาะเพราะฉะนั้นจำง่ายๆ guttation ใช้ตอนฉันไม่รับน้ำ guttation ใช้ตอนฉันไม่รับน้ำปล่อยมาเป็นหยดปล่อยมาเป็นหยดลดน้ำในต้นพืชโอเคไหมอีกรอบหนึ่ง guttation ใช้ตอนไหน guttation ใช้ตอนฉันไม่รับน้ำฉันก็ได้เอาแล้วแต่สำเนียงฉันในที่นี้คือใครฉันในที่นี้ก็คือสิ่งแวดล้อมไม่รับแล้วไม่เอาแล้ว guttation ใช้ตอนฉันไม่รับน้ำguttation ใช้ตอนฉันไม่รับน้ำปล่อยมาเป็นหยดลดน้ำในต้นพืชปล่อยมาเป็นหยดลดน้ำในต้นพืชคือปล่อยมาทางริมใบมาให้เป็นหยดน้ำออกมาเป็นหยดเพื่ออะไรเพื่อลดปริมาณน้ำในต้นพืชถ้าไม่ลดมันดูดใหม่ไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้โอเคไหมวันนี้เป็น2เทคนิคเผื่อไปเจอในเรื่องของการรักษาสมดุลน้ำด้วยนะคะในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วยทะเลทรายสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยต้องทำไมประหยัดใช่ไหมประหยัดต้องไงเปลี่ยนใบเป็นหนามเปลี่ยนใบเป็นหนามใช่ไหม guttation ใช้ตัวไหนลูกใช้ตอนฉันไม่รับน้ำใช่ไหมลูกปล่อยมาเป็นหยดลดน้ำในต้นพืชโอเคไหมจบฝากไว้ประมาณนี้ต่อมาพาร์ทสุดท้ายพาร์ทนี้ต้องได้คะแนนนะพาร์ทพันธุกรรมค่ะเอาจริงเรื่องพันธุกรรมมันก็มีประเด็นนะพันธุกรรมและวิวัฒนาการไม่แบบตัวนี้คือถอดมาจากหลักสูตรในของสวทเป๊ะเลยนะครูไม่ได้เขียนเองนะถอดมาให้เป๊ะเลยจริงๆเราลองไปเรียนรู้ผ่านตำราเรียนเราได้เลยนะคะเพื่อความครบถ้วนประเด็นก็จะมีในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะก็คือจะเป็นไปตามแนวคิดของเมนเดลคือใครรู้เปล่าเมนเดลคือบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ใช่ไหมจริงๆถ้าเราจำได้เนี่ยแนวคิดหรือกฎของเมนเดลเนี่ยนะก็คือเขาเนี่ยทำการศึกษาปลูกต้นถั่วลันเตาใช่ไหมคะและศึกษาลักษณะสำคัญจนพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎจนตั้งเป็นกฎของเมนเดลได้นะคะก็คือข้อหนึ่งเนี่ยก็คือกฎแห่งการแยกมันต้องแยกกันก่อนนะเซลล์สืบพันธุ์ต้องแยกกันจากนั้นกฎข้อที่2ก็คือการรวมกลุ่มอย่างอิสระนะคะตัวนี้เดี๋ยวไปทวนอีกทีเพิ่มเติมได้แต่กฎตัวนี้มันนำไปสู่การคำนวณไงการคำนวณที่เป็น
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นสูงต้นเตี้ยที่เราคำนวณกันในการทำนายลักษณะที่ปรากฏตลอดจนในเรื่องของหมู่เลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการคำนวณ1ลักษณะที่เราศึกษากันอันนี้ก็คือถ่ายทอดผ่านกฎของเมนเดลมาเนาะอันนี้ฝากด้วยอันที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของ multiple allele แล้วก็พวกยีนบนโครโมโซมนะคะต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของยีนการทำงานของยีนเด่นยีนด้อยพฤติกรรมต่างๆตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมซึ่งสาเหตุหลักๆเลยก็คือมาจากการ mutation และอาจจะทำให้เกิดการวิวัฒนาการแล้วก็ทำให้เกิดความหลากหลายสุดท้าย1พาร์ทก็คือเป็นเรื่องของการนำไปประยุกต์ในการใช้งานก็คือจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี DNA ที่เราจะเจอเนาะมาดูตัวอย่างข้อสอบคือถ้าออกพาร์ททั่วๆไปครูไม่ค่อยกังวลนะแอบกังวลเบาๆถ้ามันจะมีคำนวณเพราะต้องบอกว่านักเรียนหลายๆคนที่ดูเทปนี้อยู่ดูรายการครูกวางอยู่ในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนศิลป์เพราะว่าคณะทางศิลป์ส่วนใหญ่จะใช้วิทยาศาสตร์ทั่วไปถูกไหมถ้าหนูเจอโจทย์พาร์ทที่เป็นคำนวณอยากให้หนูใจเย็นๆแล้วค่อยๆดึงเอาความรู้ออกมาใช้หลายปีที่พบการคำนวณหลายลักษณะปนกันอยู่ในข้อเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องแยกเป็นประเด็นค่ะอย่างข้อนี้เป็นข้อที่มีการเอาคำนวณหมุนเลือดบวกกับการคำนวณในเรื่องของโอกาสเกิดโรคทางพันธุกรรมมาอยู่ร่วมกันบางคนเก่งหนูคำนวณรวมไปเลยลูกเอาที่สบายใจทำได้เลยแต่ถ้าเราไม่ถนัดไม่เป็นไรไม่ท้อค่อยๆทำเอาเรื่องหมู่เลือดก่อนหมู่เลือดเนี่ยนะการคำนวณเรื่องหมู่เลือดเนี่ยจะพิจารณาจากอะไรอันดับแรกหมู่เลือดเกิดจากแอนติเจนนั้นๆที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดจริงไหมหมู่ A มีแอนติเจน A แอนติบอดี B หมู่ B มีแอนติเจน B แอนติบอดี A ถูกไหมหมู่ AB มีแอนติเจนทั้ง A และ B แล้วก็หมู่ O คือไม่มีแอนติเจนอะไรเลยแต่มีแอนติบอดีทั้ง A และ B อันนี้ความรู้พื้นฐานมิติข้อสอบความรู้อันนี้เนี่ยเราจะไปใช้ในเรื่องการให้เลือดเราเลยพบว่า O เนี่ยสามารถให้เลือดได้ทั้ง A B และ AB ในขณะที่ A ก็ให้ AB ได้และ B ก็ให้ AB ได้จริงไหมจริงไหมคะทีนี้เด็กๆคะดูนะลูกมันจะมีโจทย์ข้อหนึ่งที่บอกว่าลูกทั้ง3คนน่ะสามารถให้เลือดกับแม่ได้เรามาดูนะพ่อเป็น AB แม่เนี่ยเป็น O แสดงว่าพ่อนะคะต้องมีจีโนไทป์ก็คือ IA ใหญ่ IB ใหญ่อันนี้คือ AB นะคะส่วนคุณแม่ต้องเป็น I เล็ก I เล็กเด็กจับมาคอสกันค่ะดูได้เป็นช่วยด้วยช่วยครูด้วย IA ใหญ่ I เล็กโอเคไหมไปต่อช่วยด้วย IA ใหญ่ I เล็กเด็กขาต่อค่ะ IB ใหญ่ I เล็กและสุดท้าย IB ใหญ่ I เล็กแสดงว่าลูกบ้านเนี้ยเกิดได้แค่2หมู่เลือดก็คือ A และ B จริงไหมจริงเนาะทีเนี้ยลูกทั้ง3คนให้เลือดแม่ได้ไหมอะแม่เป็น O เอามาดูตารางนี้ต่อแม่เป็น O A จะกลับไปให้ O ได้ไหม B จะกลับไปให้ O ได้ไหมไม่ได้แอดถูกปะตัดทิ้งก่อนเลยไม่พอหากมีลูกจะมีหมู่เลือด A B หรือ O เป็นไปได้ไหมไม่ได้เลยเราคำนวณออกมาแล้วเราพบแล้วว่าลูกจะมีโอกาสเป็นได้แค่2กรณีเท่านั้นก็คือเป็น A หรือ B จบเหลือ3ช้อยแม่ทีนี้ก็จะต้องมาเป็นมิติตาบอดสีแล้วนะบางคนบอกกูไม่อยากคำนวณมานี้คิดก่อนตาบอดสีเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากอะไรตาบอดสีเป็นโรคที่เกิดจากอะไรตรงนี้ครูลบนิดนึงนะตาบอดสีเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนใช่ปะที่ควบคุมโครโมโซมเพศมีสูตรให้จำอย่างนี้ร่างกายทาผิวเพศ
ตาเป็นฮีเอาใหม่1 2 3ร่างกายทาผิวร่างกายทาผิวป้ายเพศตาเป็นฮีเพศตาเป็นฮีร่างกายทาผิวคือยีนบนโครโมโซมร่างกายทาคือทาลัสซีเมียผิวคือผิวเผือกเจอ2โรคนี้วิธีการคำนวณก็จะอีกแบบนึงซึ่งไม่ใช่โจทย์ข้อนี้นะขออนุญาตไม่ได้พูดถึงต่อไปเพศตาเป็นฮียีนที่ควบคุมบนโครโมโซมฮีทคือตาบอดสีและฮีโมฟิเลียซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็น recessive gene ที่อยู่บนโครโมโซม X จริงไหมทีนี้มาดูชายเป็นตาบอดสีคือ X พราม Y ส่วนแม่แต่งงานนะแม่ที่แต่งงานด้วยเป็นตาปกติแต่ไม่มีประวัติใครในครอบครัวเลยเป็นตาบอดสีเราแอสซูมได้ว่าแม่ไม่เป็นโรคทีเนี้ยเรารู้ว่าลูกชาย1 คนเนี่ยที่จะเกิดขึ้นมาลูกผู้ชายนะเรารับ X จากแม่ Y จากพ่อจริงปะแล้วถ้าแม่เป็นตาปกติแบบคลีนเลยเป็นตาปกติแบบคลีนเลยแสดงว่าแม่จะไม่มี X ที่ผิดปกติอยู่ถูกปะลูกผู้ชายก็จะทำไมคะก็จะไม่มีโอกาสได้รับตัวที่ผิดปกติตัวนั้นมาเป็นครูตอบข้อ1จบเลยข้อ3ลูกสาวจะเป็นพาหะตาบอดสีหรือไม่ก็ได้ลูกสาวคือมันจะหรือไม่ก็ได้ไม่ได้มันเป็นพาหะได้พอพ่อเป็นเพราะทำไมพ่อเป็นแล้วต้องเป็นเธอดูนะ x พราม y cos กับ x ถูกปะลูกสาวรับ x ตัวหนึ่งจากแม่และรับ x ตัวหนึ่งจากพ่อแต่พ่อเป็น x ที่ผิดปกติแล้วแม่เป็น x ปกติถูกไหมลูกสาวไม่เป็นโรคอยู่แล้วถูกปะถูกไหมซึ่งแน่นอนลูกสาวยังไงก็ต้องเป็นพาหะไม่ต้องหรือไม่เป็นพาหะจ้าจบส่วนข้อ3ทำไมไม่ตอบเพราะว่าเอาจริงๆนะหากมีลูกอีกคนจะเป็นเพศหญิงการันตีไม่ได้เลยคือถึงแม้มันจะมีปัจจัยทางฟิสิกอลหลายๆอย่างที่เราเรียนร่วมกันแล้วเรารู้ว่ามันควบคุมการเกิดเพศได้แต่ในความเป็นจริงในทางพันธุศาสตร์ในการคำนวณเนี่ยโอกาสเกิดเพศเนี่ยมันจะเป็น50-50 1 ใน 2เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำนายได้ว่าคนต่อไปจะเป็นเพศอะไรเนาะไม่งั้นเขาเลือกเพศลูกกันแบบสนุกสนานคุณหมอไม่ต้องทำงานแล้วไม่ได้ตังค์แล้วหมอใช่ไหมจบไม่ยากนะข้อนี้ครูมองว่าทำได้อีกสักข้อหนึ่งข้อนี้แล้วกันเหลือใจนะเป็น A level จริงเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้สอดคล้องกับลักษณะภาพที่เห็นมากที่สุดเป็นครูนะวินาทีแรกที่ครูเจอข้อเนี้ยครูตอบเอาลินก่อนเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราเรียนใช่ไหมเราเรียนในพาร์ทที่เราเรียนมันจะมีในเรื่องของการแปรผันแบบต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องจำได้ปะนั่นแหละแล้วในบทที่เราเรียนเขาบอกว่าการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมที่มียีนคอยควบคุมอยู่ในรูปแบบต่างๆเราเรียกว่าแอลลีนซึ่งแอลลีนเนี่ยจะแสดงลักษณะของจีโนไทป์จริงไหมและก็ฟีโนไทป์ถูกปะสิ่งมีชีวิตเมื่อทำไมคะเกิดมาก็จะทำไมคะมีการเปลี่ยนแปลง DNA แล้วก็กลายพันธุ์ใช่ปะเจอข้อนี้ตอนแรกครูเกือบตอบเอาลีแล้วนะเพราะอะไรเมื่อเรามี2เอาลีลนะแต่ละเอาลีลก็จะควบคุมลักษณะเดียวกันในรูปแบบที่ต่างกันเช่นอะไรลักษณะติ่งหูใช่ไหมมีติ่งหูไม่มีติ่งหูถูกปะแต่โจทย์ถามอะไรภาพเราเห็นอะไรเราเห็นคนมีติ่งหูกับคนไม่มีติ่งหูซึ่งมันคือลักษณะที่ปรากฏเพราะฉะนั้นคนตอบอะไรฟีโนไทป์ถูกไหมยีนจีโนมเราไม่ต้องตอบอยู่แล้วเพราะการพูดถึงเรื่องติ่งหูไม่มีติ่งหูตามบทเรียนที่เราเคยเรียนเนี่ยเขามันจะพูดถึงบทบาทของอัลลีลถูกไหมและเราก็จะเอามาคำนวณเป็นจีโนไทป์ใช่ไหมจีโนไทป์คือสัญลักษณ์ที่ควบคุมโดยตัวพิมพ์ใหญ่ควบคุมลักษณะเด่นถูกปะตัวพิมพ์ใหญ่ควบคุมลักษณะเด่นเช่นเราบอกว่าทีใหญ่เท่ากับต้นสูงเป็นเด่นทีเล็กเท่ากับต้นเตี้ยเนี่ยเป็นด้อยถูกไหมอันนี้คือจีโนไทป์ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กซึ่งอย่างเงี้ยพันธุ์แท้
พันทางด้อยพันเทเห็นไหมนี่คือความรู้ของเราและแน่นอนเอาลิวใช่ไหมเสร็จปุ๊บจีโนไทป์จะทำไมคะแสดงออกให้เราเห็นในรูปของฟีโนไทป์ซึ่งในรูปนี้มันเป็นรูปที่เห็นไงก็เลยต้องตอบฟีโนไทป์เกือบโดนหลอกเหมือนกันนะไม่ยากนะจบเพราะฉะนั้นฟีโนไทป์คืออะไรตอบฟีโนไทป์คือลักษณะเป็นผลของยีนที่แสดงออกค่ะลักษณะที่เป็นผลของยีนที่แสดงออกใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นอัลลีล2อัลลีลที่อยู่ด้วยกันเราเรียกว่าจีโนไทป์และส่วนลักษณะที่เป็นผลของยีนที่แสดงออกเราเรียกว่าฟีโนไทป์ในรูปเราเห็นอะไรเราเห็นติงหูก็เลยต้องตอบฟีโนไทป์จบไม่ยากไหวไหมไหวแม่ขออีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายเทคโนโลยีข้อนี้ฟันธงมา1ข้อเขาบอกเทคโนโลยีชีวภาพในข้อนี้ที่ช่วยให้เกษตรกรเพิ่มจำนวนสัตว์ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมที่ดีอยู่แล้วให้ได้จำนวนมากและเหมือนเดิมทุกประการข้อนี้ฟันธงตอบอะไรจ๊ะการโคลนจ้ะเพราะการโคลนเนี่ยนะคะก็คือการเพิ่มจำนวนเซลล์จำนวนมากโดยการแบ่งตัวแบบไมโทซิสนะจากเซลล์ตั้งต้น1เซลล์หรือการเพิ่มประชากรที่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนเดิมทุกประการโดยไม่อาศัยเพศหยิบข้อนี้มาอีก1ข้อเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้เพราะอยากจะบอกว่าฝากไปดูเทคโนโลยีชีวภาพที่อยู่ในบทเรียนอยู่ในหนังสือสสวทตัววิทยาศาสตร์ทั่วไปชีวะเล่มพื้นฐานนะคะเตรียมความพร้อมด้วยเพราะปีนี้อาจจะไม่ออกการโคลนอาจจะออกเรื่องอื่นๆได้ไหมหาคีย์เวิร์ดให้เจอว่าเขาต้องการอะไรจากเทคโนโลยีนั้นๆอย่างข้อนี้คีย์เวิร์ดก็คือได้จำนวนมากเหมือนเดิมทุกประการโอเคปะสรุปวันนี้เราได้กันไปกี่พาร์ทไงจำได้ไหมบางคนบอกว่าไม่ได้แล้วค่ะหนูไปตั้งแต่หมู่เลือดแล้วค่ะคำนวณหนูก็ไปแล้วค่ะวันนี้เราได้กันไปอีก3พาร์ทนะคะเด็กๆก็คือเรื่องระบบคุ้มกันของมนุษย์ไปดูในเรื่องของรูปแบบและกลไกอย่าลืมนะ2ค่ะการดำรงชีวิตพืชนะคะลองไปดูในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชอาจจะเป็นเรื่องการรักษาสมดุลอาจจะเป็นเรื่องฮอร์โมนลองไปดูเพิ่มเติมและสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะคะจริงๆมีหลายประเด็นเลยไปดู Mind Map แล้วลองไปถอดความรู้ดูได้ตลอดจนคำนวณที่ครูกวางเนี่ยให้ไอเดียไปเทคนิคการคิดการแยกคิดวันนี้นะไม่ต้องตกใจเวลาเจอคำถามแบบรวมกันแต่ถ้านักเรียนค่ะไม่ทันทำยังไงได้ล่ะเราสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะทาง www.etvthai.tv นะหวังว่าพวกเราทุกคนจะมีคะแนนเยอะๆนะในการสอบ A-Level ในครั้งนี้และเข้ามหาวิทยาลัยในฝันได้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ครูกวางสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการติวเข้มเติมเต็มความรู้สำหรับวันนี้นะครับน้องๆคนไหนที่ตามไม่ทันอยากดูย้อนหลังนะครับตามไปดูได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับมีหลากหลายวิชาให้น้องๆได้ทบทวนกันเลยนะครับฝากน้องๆกดติดตาม Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับการเรียนรู้เนี่ยมีได้ตลอดชีวิตนะครับน้องๆต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะพี่เมาและทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้จะขอเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพี่เมาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ3 เท่าใช่ไหมครับถ้า3 เท่าปุ๊บเนี่ยให้น้องเพิ่มไปอีก1ครับ3เพิ่มอีก1จะกลายเป็น4วันหลังน้องเจอ5เท่าเพิ่มอีก1กลายเป็นใครเป็น6น้องเจอ10เท่าเพิ่มอีก1กลายเป็นใครเป็น11เอาแค่นี้ก่อนครับ